นี่ครับมาถึงแล้วครับทีรานาอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตครับผมเพลเลยนะรู้สึกแบบไลฟ์ลี่รู้สึกแบบตื่นเต้นคืออัลเบเนียเนี่ยมันอยู่ในยุโรปเป็นประเทศที่คนไทยเนี่ยเข้าได้เลยไม่ต้องขอวีซ่ายุคสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยผู้นำตอนนั้นกลัวสงครามมากนะครับก็เลยสร้างบังเกอร์ไว้มีทั้งหมดนะครับ 175,000 บังเกอร์หลุมที่เขาสร้างเอาไว้สมัยที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับไว้หลบนิวเคลียร์ทั้งหมดนี้อยู่ใต้ดินไม่ธรรมดาจริงแล้วประเทศนี้เพิ่งเทิร์นมาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยแค่3 ปีเท่านั้นเองคือแบบประเทศใหม่คลิปสวัสดีครับเกือบตกเครื่องโอเคเดี๋ยวเราจะบินไปอัลเบเนียกันนะครับนี่อยู่สต็อกโฮล์มจริงอัลเบเนียเนี่ยไม่เป็นประเทศในยุโรปก็จริงแต่ว่าไม่ได้ใช้เชงเก้นนะอย่างของไทยเนี่ยคือเข้าได้เลยพอทีนี้เราบินออกจากที่นี่ใช่ป่ะมันก็เลยเหมือนออกจากประเทศยุโรปก็เลยต้องผ่านตม.เพราะปกติที่เราบินมาที่ผ่านมาทั้งหมดในยุโรปไม่ต้องผ่านตม.แต่ตอนนี้ต้องผ่านก็เลยแล้วก็ช็อกเลยเกือบตุยแต่กลับมาได้เพราะว่าวิ่งมาทันโอเคครับวันนี้ผมจะได้มาลองขึ้นสายการบินในตำนานของยุโรปนะครับสายการบินชื่อว่า Ryanair นะครับเผื่อใครไม่รู้จักเนี่ยมันเป็นสายการบินที่แบบโลคอสจัดโลคอสจัดของยุโรปครับบินบางทีแค่แบบ10 ยูโรคือถูกมาก10 ยูโรก็500 99 ยูโรโอ้โหคือราคาถูกจนงงว่าแบบเอาตังค์ที่ไหนไปเมนเทนแนนซ์เครื่องบินเนี่ยค่าขึ้นเครื่องบินอันเนี้ยบินไปเอาไปเดียเท่าไหร่นะ2,500เอาแบบไม่โหลดค่าตั๋ว1,000ค่าตั๋ว1,000ค่าเรือกระเป๋า1,500ค่าโหลดกระเป๋า1,500นึกว่านั่งรถทัวร์ทีนี้แม่งก็จะแบบไม่มีเซอร์วิสคือมันชีพมากๆแพรแม่งดุมากประมาณว่าแบบนั่งอยู่กับที่นะถ้าไม่อยากให้มันดีเลย์ไปอีกชั่วโมงนึงก็นั่งลงซะใครพูดภาษาอังกฤษได้ก็ช่วยบอกมันยืนขึ้นมาหน่อยละกันนะว่าให้นั่งก่อนอย่าเพิ่งสลับที่กันตอนนี้คือเหมือนประมาณว่าพอเขาบอกว่าทุกคนบอร์ดแล้วอะคนมันก็เตรียมตัวจะแบบย้ายที่แล้วเว้ยเพื่อแบบหาที่ที่ดีกว่าอะไรเงี้ยแอร์มันก็เลยต้องดุอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาขอ attention ใช่ไหมก็ต้องแบบไซเลนเอาให้เงียบก่อนอะไรเงี้ยคือแต่เราเข้าใจนะคือแบบถ้าไม่ดุอ่ะคนมันก็จะแบบไม่ฟังเว้ยปกติเวลาหญิงมานั่งหญิงก็จะเอามาแค่เคบินแบ็คเอามาแค่อะไรนะเอามาแค่แบบ carry on carry on ก็จะไว้ข้างบนหรือจะไว้ข้างล่างก็ได้ก็คือไปทั่วยุโรปเลยแบบ500 600 700 800ก็แบบมีชื่อเสียงมากเรื่องแบบแม่งชีพมากคือแม่งตัดทุกอย่างออกหมดแบบด้วยความที่ค่าโหลดกระเป๋าแพงมากใช่ไหมอยากที่แค่ตะข่ายข้างหน้าเราที่ใส่ของแม่งก็เอาออกเว้ยจะได้ใส่ของไม่ได้ไงอยากนั่งสบายโหลดกระเป๋าสิอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าอยากได้อะไรก็ตามใช่ก็วันนี้ก็มีโอกาสหลังจากเคยฟังหญิงพูดเรื่อง Ryanair กับเห็นพวกมีมใน TikTok ในช็อตเรื่อง Ryanair มานานวันนี้เดี๋ยวได้มาลองแล้วไปว่าจะถึงเอาไปไหมโอเคครับ Ryanair ราคาถูกแต่ก็แลนดิ้งถึงพื้นนะครับผม อากาศสบายมากอากาศ20 องศาเท่านั้นเองทุกคนนี่ครับน้อง Ryanair ของเราใช้ได้อยู่นะมีวูบวาบแต่ว่าเครื่องแบบเวลาเครื่องขึ้นฟิวแบบจะหล่นปะวะนี่ครับมาถึงแล้วครับทีรานาอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตครับผมแค่รถก็จะข้ามคนก็จะเดินแต่ทำไมมันอะไรเนี่ยตรงนี้มันเป็นแบบทราฟฟิกนะโอเคครับแล้วก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้วครับผมคืออัลเบเนียเนี่ยมันอยู่ในยุโรปใช่ปะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เชงเก้นเข้าคือมันอยู่ติดกรีซใช่ปะอยู่ติดอะไรพวกนี้หมดเลยก็คือแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเชงเก้นนะครับแต่ว่าเป็นประเทศในแถบยุโรปซึ่งอันเนี้ยเป็นประเทศที่คนไทยเนี่ยเข้าได้เลยไม่ต้องขอวีซ่ามาถึงก็ปั๊มแล้วเข้าเลยไม่ถามอะไรสักคำนะครับก็อยู่ได้90 วันนะคนไทยอัลเบเนียอากาศดีเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรแต่ตอนนี้ดึกละทุ่มนึงเดี๋ยวไปที่พักก่อนเดี๋ยวมิชชั่นถัดมานะครับคือประเทศอัลเบเนียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็น cash basis มากๆนะครับคือเท่าที่อ่านมาเนี่ยไม่ใช้แทบจะไม่ใช้เครดิตการ์ดเลยนะโรงแรมทุกอย่างนี่คือแคชหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะ
มาเบิกเงินที่ ATM นะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าไหนมันเสียฟรีเท่าไหร่นะเรทที่นี่เขาใช้ค่าเงินอะไรนะเล็กนะครับก็คือประมาณ100เล็กเท่ากับ38 บาทไปแลกตังค์โอเคครับเมื่อกี้เบิก ATM ไปแล้วเบิกแบงค์เหลืองไปนะครับก็คือเบิกเท่าไหร่เนี่ยก็เสีย700เล็กนะครับเมื่อกี้เราเบิกไป 20,000 นะครับก็จ่ายค่าฟรีไป700นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองหาเบิกดูในเมืองอีกทีหนึ่งไม่อยากพกแคชเยอะเหมือนกันนะครับจริงๆที่แอร์พอร์ตนี่คนเยอะอยู่นะแบบดูแบบคลึกคลื้นนะส่วนใหญ่ไฟล์บินก็มาจากในยุโรปนะครับแบบลอนดอนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นโลคอสแอร์ไลน์หมดเลยนะเทอร์มินอลนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีเทอร์มินอลอื่นหรือเปล่านะที่เป็นแบบสายการบินแบบ full service นะเพราะสายเนี่ยเทอร์มินอลเนี้ยที่เห็นดูป้ายเนี่ยก็มีแต่ Wizz แล้วก็ Ryanair อะไรพวกนี้นะบินเข้ามาหมดเลยนะแต่แทบไม่มีอันไหนบินมาจากเอเชียเลยนะเดี๋ยวลองดูโอเคครับเมื่อกี้เรียกแท็กซี่มานะครับก็เป็นเรียกแอปนะครับ15 ยูโรจากสนามบินมาประมาณครึ่งชั่วโมงชื่อแอปว่าเดี๋ยวใส่ไว้แล้วกันสปีดแท็กซี่อัลเบเนียติ้งสปีดแท็กซี่อัลเบเนียนะครับก็15 ยูโรนั่งมาครึ่งชั่วโมงโอเคเลยแล้วก็รถก็เป็น EV แล้วแต่ว่าที่นี่ขับรถกันเถื่อนอยู่นะเคยฟังอ่านรีวิวมาว่าที่นี่ก็ขับรถกันแบบบีบแต่ไม่ได้บีบแต่เยอะแต่ก็คือแบบดุดันนิดนึงป่ะเดี๋ยวเข้าที่พักก่อนโอเคทุกครั้งที่ได้มาประเทศใหม่นี่ตื่นเต้นดีนะชอบมากเลยตอนอยู่ที่แถวยุโรปแบบพวกสแกนดิเนเวียรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วเหมือนรู้สึกได้กลับมาที่อียิปต์อีกครั้ง ไม่ขนาดนั้นนะเพราะมันเป็นตอนกลางคืนพอดีทำไมไฟมันเหลืองขนาดนี้ลูก เราว่าเป็นฟิลแบบดิบๆดีนะได้ฟิลเหมือนเดินอยู่ในซอยประเทศไทยเลยอะดูดิไปร้านแบบนี่ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าเดินอยู่ตรงสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับอัลเบเนียครับทิราน่าเมื่อกี้เดินไปหลงนะครับผิดทางก็ว่าทำไมทางมันดูแบบว่าสเก็ตชี่แปลกๆวันนี้เราเข้ามาสู่ตรงที่เริ่มมีเสียงแล้วน่าจะถูกต้องเรามานอนอพาร์ตเมนต์นะครับก็เลยงงๆหน่อยโอเคเมื่อกี้มีคนมาพยายามจะช่วยนะครับแต่น่ารักมากเลยนะเดินมาถามว่าต้องการเฮลป์ไหมน่ารักตีหญิงกลัวนะแต่หน้าเขาดูชิลอะฉันยื่นมือถือให้เขาด้วยเกิดเขาปั่นจักรยานไปก็ไปเลยบ๊ายบายใช่ระวังนะไม่เฮียกูวิ่งตามทันแต่กระเป๋าอีกกระเป๋าจะไม่ทันวะโอเคผมส่งอะไรเนี่ย Hello Tana and Arya Yeah Okay just check โอเคครับมารีวิวห้องกันนะครับอันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับคืนละประมาณ 1,700 บาทโดยประมาณนะครับอยู่ในเมืองทิราน่านะครับห้องสวยเลยไม่เป็นไรพาชมเลยครับผมเปิดเข้ามาใช่ไหมคะนี่โอเคครับห้องน้ำก็โอเคสวยงามนะห้องก็โอเคนะมีครัวครับแล้วก็โอเคเลยเล็กกระทัดรัดนะครับเตียงก็จัดอย่างดีเลยไหนไปเปิดดูวิวสิวิวนอกเป็นอะไรถ้าดาไม่เห็นอะไรเลยเพราะมืดไอ้สัสตอนนี้พออัลเบเนียเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนแผนแล้วเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าอัลเบเนียเนี่ยอยู่ในยุโรปใช่ไหมเราก็เลยโอ้โหกล้องระเบิดขนาดนี้โปรดักชั่นก็คือตอนแรกคิดว่าอัลเบเนียมันอยู่ในยุโรปเราก็เลยต้องรีบเพราะว่าวีซ่าของเรากับวีซ่าของหญิงเนี่ยมันเหลือแค่เดือนครึ่งแต่แล้วเราอยากจะไปทั้งกรีซทั้งอิตาลีทั้งสเปนโปรตุเกสอยากไปเยอะมากคืออยู่ดีๆก็ขอวีซ่ามา90วันของหญิงนี่คือแม็กใช่ของธนาก็แม็กใช่แม็ก90วันเราก็นึกว่าโอ้ยชิลแป๊บเดียว45วันแล้วใช่เหมือนอยู่เซ็นทรัลยุโรปอ่ะก็30วันแล้วไปอยู่สแกนอีก30วันพอรู้ตัวอีกทีก็ชิบหายแล้วแบบอยู่บ้านเพื่อนที่สแกนนานไปนิดนึงก็เลยพอบินมาอัลเบเนียก็
ก็คือเพิ่งรู้เพราะว่าพอเราบินออกจากสต็อกโฮล์มอ่ะก็เลยต้องผ่านตม.ใช่ไหมมันก็ปั๊มออกแหละ แล้วก็งงว่าทำไมถึงต้องผ่านตม.ก็คือปั๊มออกเพราะของคนไทยเนี่ยก็เข้าได้เลยไม่ต้องใช้เชงเก้นทีนี้ก็กลายเป็นว่าอัลเบเนียเราไม่ต้องเร่งละดังนั้นเราก็เลยอาจจะสเปนไทม์ที่อัลเบเนีย1 เดือนว้าสักอาทิตย์2 อาทิตย์โดยประมาณนะเพราะว่าจริงๆมันมีให้เที่ยวเยอะมากแล้วก็จริงๆอัลเบเนียเป็นประเทศยุโรปที่เราคิดว่าคนไทยมาได้แล้วก็สามารถเที่ยวประเทศเดียวแล้วกลับก็ได้แต่บินไกลหน่อยนะก็น่าจะต้องไปทรานสิตไม่มีบินตรงซึ่งจริงๆยังไม่ได้ไปศึกษาอย่างดีเดี๋ยวไปศึกษามาแต่เบื้องต้นมันเป็นประเทศที่แต่ก่อนเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมแล้วมันก็มีแบบปัญหาทำให้มันยังไม่ได้เปิดท่องเที่ยวมากนักแต่เพิ่งเปิดแล้วก็เป็นประเทศที่มีทั้งภูเขาตอนเหนือติดทะเลตอนใต้แล้วก็สวยแบบก่อนก็เดี๋ยวเราลองดูเมื่อกี้ดูคร่าวๆแล้วมันก็มีทั่วแบบเที่ยวเยอะเดี๋ยวแพลนกันแพลนใหม่ตอนนี้มีที่พักอยู่แค่2 คืนนะคะห้องนี้ใช่อันนี้คือจองมาแค่2 คืนครับแล้วเดี๋ยวเพราะตอนแรกคือว่าจะแวบๆเหมือนเปลี่ยนใจละเดี๋ยวเราลุยอัลเบเนียกันดีกว่าโอเคสวัสดีครับเช้าวันแรกของเราต้องวันที่2แล้วสิเมื่อวานเรามาแลนดิ้งที่นี่วันนี้เรามาเดินกันหน่อยนะพอเห็นตอนกลางวันแล้วเมืองก็ดูไลฟ์ลี่ดีนะครับตรงย่านที่เราอยู่นี่บาร์แบบพรึบนะครับแต่ว่าเมืองที่นี่ก็คือเราว่าฟีลกรุงเทพมากคือฟุตบาทอะไรแบบรถแบบขับรถกันได้ฟีลมากคืออาจจะตัดฟีลไปนิดนึงอยู่สแกนแล้วมาเอาไปเนี่ยเลยมันแบบปุบปับรับโชคไปนิดนึงแต่ว่าที่นี่ก็โอเคเลยนะรู้สึกแบบไลฟ์ลี่รู้สึกแบบตื่นเต้นโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเขาจะมีฟรีวอล์กกิ้งทัวร์นะครับก็คือเหมือนเขาก็จะพาเราไปเดินทัวร์ประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราไปตอน4 โมงแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะไปมิวเซียมก่อนนะครับเดี๋ยวพาชมเมืองอัลเบเนียทิราน่าครับเมืองหลวงฟุตบาทนี่คล้ายไทยเลยนะที่น้อยหน่อยเขาก่อสร้างพอดีนะครับตอนนี้ว่าไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆทิราน่าเนี่ยเป็นเมืองอยู่กลางภูเขาเนี่ยถ้ามองไปอากาศดีๆอย่างเงี้ยก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบอยู่นะครับก็คือตั้งแต่เดินออกมาประมาณสัก5 นาทีเนี่ยไม่เจอคนชาติพันธุ์อื่นเลยนะหมายถึงว่าคนที่นี่เขาน่าจะเป็นสไตล์แบบเติร์กนิดนึงก็คือจะเป็นแบบหัวดำครับแล้วก็ไม่เจอคนเอเชียเลยโอ้โหตรงนี้สวยมากตรงนี้โอเคเรามาอยู่คล้ายๆกับฟิลว่าเป็นลานกลางเมืองนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นโอเปร่าเฮาส์แล้วก็จะมีจัตุรัสอยู่ตรงกลางเมืองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดนัดพบที่เขาจะมีรอบมาทำฟรีวอล์กกิ้งทัวร์นะครับมีตอน9 โมง10 โมงแล้วก็บ่าย2กับบ่าย4 โมงนะครับซึ่งก็เขาก็จะเป็นวอลันเทียร์มาพาเราเดินประมาณ2 ชั่วโมงรอบเมืองนะครับก็แต่ว่าก็ต้องจ่ายเป็นทริปไปนะครับนี่ตอนนี้เป็นวิวสวยมากเลยให้ดูนี่คือโอเปร่าเฮาส์ครับพูดแล้วหอบทำไมวะธงชาติปะใช่มันไม่สวยเท่าไหร่วันนี้น้องหญิงกลับมาเป็นนักโบราณคดีท่านหนึ่งอีกครั้งนะครับหลังจากวางมือไปที่อียิปต์นะครับแล้วก็ไปพักผ่อนบ้านเกิดที่สแกนดิเนเวียกลับมาใหม่แล้วครับที่นี่เขาเป็นอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็คือฟ้าใสอ่ะสวยอ่ะเรามาจากสต็อกโฮล์มที่พระอาทิตย์ตก3 โมงครึ่งตรงนี้มันเป็นเบียร์เราว่ามันมีตอนเย็นแหละเนี่ยนี่ตอนเย็นเดินมาอีกรอบเดี๋ยวตอนเย็นต้องมาโดนสักนิดตลาดกลางเมืองนะครับก็มีขายของจุกจิกนะเป็นพวกแฮนด์เมดแล้วก็ของขายนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะน่ารักเมื่อกี้
นะครับ ที่สแควร์แบบว่า คือแบบมีคนเล่นดนตรีอยู่เล่นดนตรีแบบโลคอลแล้วก็เหมือนมีคนไปแบบว่าแบบห้ามเล่นนะถ้ามีเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนปาฟลุตทิ้งอะไรคนแบบมีนักท่องเที่ยวก็เลยจะไปช่วยคุณลุงไอ้คนกุยคนนั้นมันก็เลยแบบไปต่อยเขาทีนี้ก็วุ่นวายใหญ่โตแล้วก็ตอนหลังก็ตำรวจมาพรึบเลยครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอันตรายอะไรนะเหมือนแบบเรารู้สึกว่ามันก็เขาตีกันเอง มันเป็นโอเพนสเปซอะดูเราก็ดูไกลๆนะครับที่เราดูมาเนี่ยอัลเบเนียอาหารดังของเขาหนึ่งอย่างของเขาคือพิซซ่าครับเพราะว่าถ้าเราดูแผนที่โลกเนี่ยอัลเบเนียเนี่ยจริงๆแล้วประเทศมันอยู่แค่ตรงข้ามกับอิตาลีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นประเทศที่สามารถทำพิซซ่าได้แบบเหมือนที่อิตาลีนะครับเพราะว่าได้รับแบบอิมโฟเอนซ์มาค่อนข้างเยอะนะเพราะประเทศอยู่ไม่ไกลกันมากเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหาร้านพิซซ่านะครับพิซซ่าก็ไงครับนักโบราณคดีวันนี้พร้อมที่จะขุดมาเลย โอเคครับแต่อากาศดีมากคนเรารู้สึกว่าคนที่นี่นักท่องเที่ยวแบบน้อยมากทุกคนดูเป็นโลคอลไปดูกันครับทุกคนครับมันแบบวายมันดูกรุงเทพมากๆเลยอะแต่เป็นกรุงเทพที่อากาศดีอะฟิลบ้านเรือนฟิลฟุตบาทอะดูดิรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน เหมือนได้กลับบ้านแบบอากาศดีจริงดูฟุตบาทนี่ดูดิเห็นปะนี่มันคุ้นปะก็เท่าที่อ่านมาเหมือนเป็นมุสลิมประมาณ 50%แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นประเทศมุสลิมนะเขาอาจจะอยู่ที่อื่นกันปะไม่แน่ใจอันนี้อยู่ในเมืองหลวงไงเดี๋ยวออกไปอาจจะเป็นอีกทรงหรือไม่ก็ที่นี่อ่ะเป็นแบบนักท่องเที่ยวเยอะเป็นไปได้เพราะเรายังอยู่ในโซนที่แบบโคตรทัวริสต์อยู่ใช่เพราะว่าร้านที่เรากินเนี่ยก็คือขายข้างร้านแมกเนตได้คิดดูแล้วกันว่ามันต้องทัวริสต์แค่ไหนนะครับก็โอเคแต่ว่าก็ดีนะเนี่ยเขาพูดภาษาสเปนกันถ้าคนสเปนมาเที่ยวเยอะเพราะว่าเมื่อวานตอนที่ไป KFC เราเปิดประตูให้คนหนึ่งเขาก็ gracias มาดูครับพิซซ่าแรกของเราที่อัลเบเนียในทิรานาสั่งมาชีซี่มากเลยนะมาเดี๋ยวลองกันแต่ว่าหน้าตาเตาเขาก็ดูแบบออเทนติกมากเลยนะอันนี้ราคา500ป่ะ5 ยูโรประมาณ5 ยูโรคือที่นี่ง่ายมากคือคิดเป็นยูโรทาดาเป็นคนไทยนะครับกินพิซซ่าใช้ซ่อมกับมีดกันเองโอเคครับเดี๋ยวเราจะมา walking tour นะครับตอน 2 โมงนะครับใครจะมาก็คือมันจะมี Opera House ตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยถ้าหันหน้าทาง Opera House เนี่ยมันจะอยู่บันไดจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับคนก็จะมารวมกันตรงนี้นะครับก็จะมีรอบ 9 โมง 10 โมง 2 โมงแล้วก็ 4 โมงนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอบ 2 โมงกัน walking tour นะครับก็คือเราคิดว่ามา walking tour น่าจะดีกว่าคือเหมือนแบบให้เขาพาไปรอบๆแล้วให้เรารู้คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูมิวเซียมเนาะโอเคแล้วเราก็ไม่ได้รีบแล้วด้วยเพราะเราจองที่พักเพิ่มไปอีก2 คืนแล้วเป็น4จริงๆนี่ walking tour เสร็จแล้วกลับเลยเองได้ใช่พักผ่อนใช่ไปวางแผนเรื่องที่ว่าจะไปเทรคอะไรอย่างงี้ด้วยใช่เผื่อว่าเราอาจจะเช่ารถแล้วออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้หรือเปล่านี่คือคนที่จะนำเราไป walking tour วันนี้ครับมาเช็คชื่อก่อนนี่คนก็เยอะอยู่นะครับเนี่ยที่มาเนี่ยนี่ก็กรุ๊ปใหญ่นะครับสัก
30 คนได้ไหม20-30 คนนะเพราะว่ารอบนี้น่าจะป๊อปปูล่าสุดเพราะกินข้าวเสร็จแล้วก็มาเลยนะครับไปเราไปเดินรอบๆกัน Name's Clint, as I said. I'm 25 years old. I was born and I was raised right here in the capital, Tirana. And I know what you guys are thinking. Clint, it's not your typical Albanian name, right? So guys, where do I take this name from? Actually, I'm named after a very famous actor who is known as Clint Eastwood. You guys know him?มาต่อกันที่โบสถ์นะครับ walking tour เรา This group ever seen the Albanian map but in the world map? It's called the St. Paul Church, and St. Paul is up there. นี่เป็นเชิร์ชที่เวน่าเชิร์ชนะครับข้างบนมีเซนต์พอลเซลฟี่อยู่ข้างบนครับนี่เหมือนเซลฟี่ป่ะเหมือนอยู่นะนี่ดูดิเดี๋ยวซูมไปให้พระองค์ทรงเซลฟี่อยู่เหมือนนอกเธอดูในกล้องเดี๋ยวโคตรเหมือนโอเคครับแล้วก็มีคนดังอีกคนหนึ่งก็คือมาเตอร์เทเรซ่าเนี่ยเป็นนักบวชป่ะของศาสนาคริสต์ ใช่เป็นแม่ชี ใช่ไหมที่เป็นแม่ชีที่เขาก็คือมีเป็นสายเลือดอัลเบเนียนะครับแต่ว่าก็คนที่นี่ก็เคลมว่าเป็นคนของที่นี่แล้วก็จะเห็นรูปปั้นมาเตอร์เทเรซ่าเยอะมากชื่อสนามบินชื่อโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ก็จะเป็นมาเตอร์เทเรซ่าหมดนะครับที่นี่ไฟเขียวข้ามถนนเป็นรูปธงชาตินะครับน่ารักมากนี่โอเคเมื่อกี้เขาพาไปดูเป็นคอนกรีตบังเกอร์นะครับที่ข้างในเนี่ยทหารเข้าไปอยู่ได้2คนนะครับเขาบอกว่ายุคสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะมีสงครามกับโซเวียตยูโกสลาเวียแล้วก็จีนนะครับผู้นำตอนนั้นก็กลัวสงครามมากนะครับก็เลยสร้างบังเกอร์ไว้มีทั้งหมดนะครับ 175,000 บังเกอร์นะครับทั่วทั้งประเทศซึ่งเยอะมากซึ่งบังเกอร์พวกนี้ไม่เคยต้องใช้เลยนะเป็นบังเกอร์ที่มีไว้กลัวสงครามไม่ใช่ครับเรามาร้านอาหารที่ทางคนเจ้าของโรงแรมเขาแนะนำมาให้นะเขาบอกร้านนี้เป็นร้านแบบโลคอลราคาถูกนะครับก็คือไวน์แบบไวน์ค่อนข้างดีนะครับสวยเลยแล้วก็เปิดเพลงแบบเรเก้นิดๆนะครับเบียร์แก้วละ3 ยูโรจากแก้วละ400-500 บาทนะครับก็โอเคเลยเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะครับบรรยากาศร้านก็ดูแบบโลโก้สุดๆนะครับจริงๆตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากตรงที่สแควร์ตรงกลางนะเดี๋ยวให้โลเคชั่นไว้จะลองกินอาหารดูแต่ว่าเขาบอกร้านนี้โลโก้มากๆอ่ะก็น่าจะอร่อยนะครับเราสั่งชิคเก้นเคบับไปกับสไปซี่ซอสเซจ Kebab, spicy sausage and 2 meat. Thank you นี่ครับอันนี้คือมีทบอลนะครับหน้าตาต่างจากที่คิดไว้นิดหน่อยแล้วก็อันนี้คือสไปซี่ซอสเซจนะครับแล้วก็ชิคเก้นเคบับจานนี้ก็ประมาณ5 ยูโรนะครับเดี๋ยวมาลองดู Demonstrando
นนี้แบบไม่ต้องใส่เพลงเข้าไปเลยเพราะมีเพลงให้แล้ว อันนี้พูดแล้วเหรอครับโอเคครับตอนนี้เป็นเช้าวันที่2ของเราที่อัลเบเนียนะครับเมื่อวานตอนแรกเราไปฟรีวอล์กกิ้งทัวร์มาแล้วตอนแรกกะว่าจะแบบอธิบายตามว่าเขาอธิบายอะไรแต่ว่าคลินที่เป็นหัวหน้าทัวร์คือเขาพูดดีแล้วเร็วเราตั้งใจฟังว่าเราก็พยายามจดทุกเรื่องเกี่ยวกับอัลเบเนียใช่ป่ะเพราะว่าคือไม่ได้ทำกันบ้านมาเลยคือไปฟังจากเขาเนี่ยอย่างเดียวเลย 100%ก็เลยแบบพอฟังเสร็จก็เลยเหนื่อยมากแล้วเมื่อวานเราก็เลยจบวันในวันนี้เราจะเอาความรู้ที่ได้ทั้งหมดมาถ่ายทอดไปในคลิปวันนี้นะครับซึ่งโอเคอัลเบเนียเนี่ยประเทศเนี่ยมันก็โลเคชันเนี่ยจริงๆแล้วอัลเบเนียโลเคชันมันอยู่ในยุโรปนะคือมันก็คืออยู่ข้างบนกรีซนะครับแล้วก็อยู่ข้างล่างเซเนโกรลงมาแล้วก็จะเป็นตัวอัลเบเนียนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอิตาลีเนาะคือโลเคชันเนี่ยคือมันแบบอยู่แถวๆที่พวกเราเคยเที่ยวกันนี่แหละก็คือเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็population ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วทั้งหมดมีคนอัลเบเนียนประมาณ10 ล้านคนแต่ว่าจริงๆแล้วอยู่ในประเทศจริงๆแค่ 2.4 ล้านคนเท่านั้นเองแล้วก็อยู่ในเมืองหลวงทิรานาเนี่ยแค่1 ล้านคนครับสาเหตุที่คนออกไปอยู่นอกประเทศเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอัลเบเนียเนี่ยมันผ่านช่วงสงครามผ่านแบบเป็นคอมมิวนิสต์มาเยอะแล้วคือแบบว่าโดนคนก็ถูกเอ็กซายออกไปด้วยหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ต่างประเทศหมดนะครับคนอัลเบเนียจริงๆเนี่ยมีแค่ 2.4 ล้านคนเองที่อยู่ในประเทศศาสนาประเทศอัลเบเนียเนี่ยศาสนา 50% เนี่ยนับถือเป็นอิสลามนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คล้าๆกันไปเป็นคริสต์แล้วก็เป็นไม่นับถือศาสนานะครับก่อนที่ประเทศเนี่ยจะบึ้มไปสู่คอมมิวนิสต์เนี่ยคือเป็นของออตโตมันมาก่อนเพราะว่าออตโตมันเนี่ยก็เป็นอิสลามเนาะมันก็เลยแต่ว่าประเทศนี้เขาบอกว่าเขาถือว่าประเทศเขาเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็น religious country ก็ค่อนข้าง religion friendly นะครับสำหรับอัลเบเนียรีวิวอาหารเช้าหน่อยครับ French toast กับ avocado toastครับ2 อันเนี่ยจานละ4 ยูโรนะครับราคาก็โอเคเลยนะโอเคอ่ะแบบแล้วแบบหมายถึงว่าปริมาณให้ไม่น้อยนะ 4.5 กับ 5.5 ใช่แล้วร้านก็โอเคเลยนะอยู่แบบนี่คืออยู่ใต้โรงแรมเราอ่ะเป็นตรงที่คนเขาก็มาแฮงเอาท์กันโอเคครับกลับมาสแกนเดอร์เบกสแควร์อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานรับความรู้ไปเต็มๆบอกว่าที่โรมเนี่ย every road leads to Rome แต่ที่เนี่ยคือ every road leads to Skanderbeg Square นะครับแล้วก็สแควร์ตรงนี้เขาก็บอกมีน่าสนใจคือที่พื้นเนี่ยมันจะเป็นสโลปขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นหลังเต่าอะเป็นโค้งๆนะครับเพราะข้างใต้เนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นที่เก็บน้ำในช่วงหน้าฝนน่ะน้ำก็จะลงไปข้างล่างใช่ป่ะแล้วก็มาเก็บน้ำไว้ตรงกลางเพื่อทำให้แบบพื้นมันไม่ร้อนนะครับไม่ใช่ว่าพื้นมันบวมอะไรอย่างงี้นะสแคนเดอร์เบกเนี่ยเป็นชื่อฮีโร่ของอัลเบเนียนะครับมีรูปปั้นอยู่ทางโน้นสแคนเดอร์เบกนะครับเป็นรูปปั้นนะครับอยู่ข้างๆกับชิงช้าสวรรค์อะไรวะนะครับอันนี้ก็เป็นฮีโร่สมัยก่อนนะครับก็คือเขาบอกว่าเป็นคนที่รบกับออตโตมันนะครับแล้วก็ฟรีซิตี้จากออตโตมันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราจะเห็นเยอะที่นี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมอสที่เขาบอกว่าเป็นเก่าแก่ที่สุดนะคืออัลเบเนียเนี่ยมันผ่านช่วงการคือโดนลบมาเยอะมากคือตั้งแต่ก่อนปกครองโดยกรีกใช่ไหมแล้วก็มาเป็นโรมันเสร็จแล้วก็มาเป็นไบเซนไทน์แล้วก็โดนอิตาลีฟาสซิสต์มายึดเสร็จแล้วก็มีสงครามโลกเยอรมันมายึดแล้วสุดท้ายก็อยู่ใต้เป็นคอมมิวนิสต์ของโฮจานะครับโอเคครับส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าช่วงคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็ห้ามpractice ศาสนาทุกอย่างนะครับก็คือคอมมิวนิสต์เขาก็จะทำลายพวกมัสยิดทุกอย่างหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในไม่กี่อันที่ยังเหลืออยู่นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสมัยนู้นเอาไว้ใช้เก็บพวกดินปืนเก็บพวกไลฟ์สต็อกอะไรพวกนี้นะคือไม่ได้ใช้เป็นมอสนะแต่ก็เป็นอันที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับโอเคแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น National Museum นะแต่ว่าเขาบอกปิดไปอีก4 ปีนะครับก็เขาบอกว่ารูปข้างบนนั้นเป็นรูปที่ทำตั้งแต่สมัยที่คอมมิวนิสต์เข้ามานะครับเป็นรูปแบบสไตล์แบบโซเวียตนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาบอกข้างในน่าจะดีนะแต่ว่าอีก4 ปีนะครับมาเจอกันนี่ครับธงชาติอัลเบเนียผมว่าธงชาติอัลเบเนียมันก็เท่ดีนะแบบเป็นฟิลแบบไม่ได้เป็นสีอันนี้เขาบอกว่าไอ้สัญลักษณ์เป็นอีเกิล2 หัวเนี่ยก็มีได้หลายความหมายนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนธงสัญลักษณ์เดิมของไบเซนไทน์อะไรประมาณนี้นะครับแต่บางคนก็บอกว่าเป็นการเหมือนแบบ reunite ของเผ่าเหนือกับเผ่าใต้อะไรประมาณนี้นะแต่ก็เอาเป็นว่า
เดี๋ยวไปหาอ่านอีกทีหนึ่งแต่ธงเท่ดีเดี๋ยวต้องหาพินธงชาติว่ะสวยความน่าสนใจของประเทศอัลเบเนียเนี่ยมันเป็นประเทศที่เพิ่งเปิดนะครับคือก่อนหน้านี้เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ปะแต่เป็นคอมมิวนิสต์ที่แบบไอโซเลเต็ดมากๆคือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับแบบไม่ใช่เป็นคอมมิวนิสต์จีนไม่ใช่คอมมิวนิสต์โซเวียตไม่ใช่คอมมิวนิสต์ยูโกสลาเวียคือแบบไม่ยุ่งกับใครเลยปิดประเทศมาแบบนานมากแล้วก็คนในยุโรปเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างสำหรับถ้าถามคนยุโรปอ่ะเขาจะคิดว่าคนที่อัลเบเนียเนี่ยเหมือนเป็นเกาหลีเหนือคือไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็เพิ่งเปิดประเทศมาไม่นานนี้นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็สมัครเป็นเมมเบอร์ของ EU คิดว่าน่าจะได้รับ approve เนี่ยภายในปี 2030 นะครับนี่ก็อัลเบเนียตอนนี้ยังไม่ใช่ประเทศที่อยู่ใน EU นะครับแต่ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวนี้เราจะมาลงอันนี้นะครับคือสมัยก่อนมันจะมีเป็นบังเกอร์นะครับที่เอาไว้หลบนิวเคลียร์ตอนนั้นช่วงสงครามเย็นเขาก็กลัวว่าจะมีนิวเคลียร์ยิงมานะครับโดยเฉพาะอัลเบเนียเนี่ยก็คือเป็นคู่สงครามกับทุกคนเลยทั้งแบบอเมริกาทั้งรัสเซียทั้งจีนนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีหลุมหลบนิวเคลียร์นี้นะซึ่งไม่เคยได้ใช้จริงนะครับแล้วก็อันนี้เขาคอนเวิร์ตมาเป็นมิวเซียมนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูบังอาร์2กันนะครับคือข้างล่างเนี่ยเขาก็จะดิสเพลย์พวกของที่เป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องยุคสมัยคอมมิวนิสต์ของที่อัลเบเนียนะครับว่ามีอะไรบ้างซึ่งอันนี้คือบังอาร์2นี่เขาก็บอกว่าช่วงยุคคอมมิวนิสต์ก็คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับไปจนถึงปี 1990 นะครับประมาณ60 ปีซึ่งช่วงนั้นเขาบอกว่าเขาก็จะมีทหารเป็นแบบคุมแบบชายแดนก็คือคุมไม่ให้คนอัลเบเนียออกไปข้างนอกด้วยแล้วก็ไม่ให้คนข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วเขาก็บอกว่าทหารที่ชายแดนเนี่ยที่เขาทำเอ็กซิบิชันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารเด็กๆนะครับยุคเขาบอกว่ายุคตอนที่คอมมิวนิสต์ก็คือเฮดที่เข้ามาชื่อโฮจาเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเพอร์ซูเอดแบบพวกยังพีเพิลได้เยอะนะครับก็คือฟิลคล้ายๆกับของเหมานะครับที่มีเรดอาร์มี่ที่เป็นมาจากแบบเด็กๆกับวัยรุ่นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆใช้อำนาจไปตรงนั้นปลายปี 1950 เนี่ยมีคนแค่ 1% เท่านั้นนะครับที่มีใบขับขี่เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ถนนทุกวันนี้คนก็ขับรถก็ยังแย่อยู่เพราะว่าไกด์เมื่อวานก็บอกเองนะครับว่าใจเย็นแต่ก่อนไม่ต้องมีไลเซนส์ก็เลยขับรถแบบนี้แหละนี่ก็คือขับรถทางเดินชันเนี่ยครับประตูเข้าแต่ละชั้นนี่คือโคตรหนานะครับเนี่ยดูดินี่มือแค่นี้เองนะประมาณว่าถ้านิวเคลียร์มาก็รอดครับเนี่ยประตูหนาปืดบังอาร์2ที่มาเนี่ยมันเป็นชั้นเดียวนะครับแต่ว่าบังอาร์1ที่จะไปพวกนี้มันจะแบบลงไปลึกหลายชั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเน้นเป็นแบบเนี่ยประตูเขาบอกว่าเป็นประตูแบบกันระเบิดนะครับเนี่ย3 ชั้นเข้าไปเหมือนห้องเมื่อกี้กำแพงนี่หนามากดูมือแค่นี้เองโคตรหนานี่ครับนี่เทคโนโลยีดักฟังยุคก่อนนะครับและนี่ห้องนี้คือห้องที่ถูกแอบฟังนะครับห้องนี้คือห้องคนแอบฟังนะครับมีถ่ายวิดีโอแล้วก็อัดเสียงด้วยโคตรจะโหดยุคนี้ไม่ต้องลำบากมากแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็มันก็แอบฟังเราอยู่ในมือถือแล้วมันรู้หมดทุกอย่างไม่ต้องดักฟังทั้งนั้นก็ที่ไกด์เราบอกมานะครับก็คือพอหลังจากโฮจาเขาตายเนี่ยคนใหม่ที่ขึ้นมาก็เป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันแต่ว่าสตริกไม่เท่าก็เริ่มเปิดให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่เปิดไม่เยอะพอเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาคนก็เริ่มแบบเฮ้ยเห็นทำไมคนต่างชาติที่มาเที่ยวทำไมถึงแบบอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์มีอาหารกินเยอะก็เริ่มแบบเอ๊ะในใจใช่ป่ะแล้วก็เริ่มประท้วงก็จริงๆปีหลังๆก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้วนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาเนี่ยก็ต้องตัดผมให้เข้ากับมาตรฐานของที่อัลเบเนียเกาหลีเหนือไปอีกอันนี้เป็นรายชื่อคนที่เสียชีวิตประมาณ 6,000 คนในตลอด60 ปีที่ผ่านมาในช่วงที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับแล้ว
เขาก็มีห้อง decontamination room ซึ่งมันก็คือเหมือนเวลาเราโดนพวกรังสีนิวเคลียร์ใช่ป่ะเวลาเราจะเข้ามาข้างในหรือมันก็คือเหมือนตัวมันก็จะปนเปื้อนรังสีปนเปื้อนรังสีมันก็จะต้องมีเป็นเหมือนแบบห้องที่ทำให้รังสีในตัวเราอ่ะมันออกไปเหมือนห้องอาบน้ำอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เขาก็สร้างไว้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่แต่ไม่เคยใช้จริงนะครับอันนี้เขาบอกว่าเขาทำสีให้เหมือนแบบได้ฟีลนะเดินเข้าไปแล้วออกทางนี้นะไปกันครับเนี่ยเข้ามาแล้วก็ decontamination ก็อาจจะแบบมีพ่นน้ำได้ฟีลป่ะแล้วเข้ามาก็จะต้องมายืนตรงเนี้ยแล้วก็เพื่อแบบแล้วเราก็จะรังสีปนเปื้อนก็จะหายไปอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนเดินออกมาทางเดิมเพื่อให้แบบว่าใช่ไม่มีรังสีนิวเคลียร์อะไรอย่างงี้นะครับสะอาดแล้วครับพวกเรา2คนเกิดในห้องนี้คือห้องอะไรครับห้องนี้คือห้อง manipulation room ใช่เป็นห้องสะกดจิตห้องสะกดจิตนะครับ ก็คือเหมือนแบบซึ่งในนี้ทั้งหมดเขาว่าจะเป็นpsychology แล้วก็ในการ manipulation นะครับว่าการใช้ไอ้พวกเนี้ยเข้ามาในการpropagandaใช่แล้วทำให้คนแบบเชื่อจริงๆอะไรอย่างเช่นบางทีอย่างบางรูปเนี้ยเรามองไปอย่างเช่นรูปนั้นเขาก็แบบเนี่ยมองไปแล้วมันก็จะหมุนไปเองทั้งจริงๆแล้วรูปมันรูปนิ่งแต่ว่ามันแบบปฏิกิริยาที่เวลาเราดูมันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็เหมือนว่า interpret มาว่าคนตรงนั้นจริงๆเขาก็เหมือนถูกแอบสอบมาจนแบบมันเชื่อจริงๆมันเชื่อจริงๆว่าปิดประเทศแล้วมันดีคนอื่นมันไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะมันก็จริงๆก็ทุกอย่างก็วิทยาศาสตร์นะใช่มันคือวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างอันนี้เป็น optical illusion นะครับเขาบอกว่าโต๊ะ2อันนะดูเหมือนไม่เท่ากันใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเท่ากันแล้วเขาก็จะเหมือนเอาไปเป็นแบบเชิง propaganda ว่าอาหารบนโต๊ะของที่อัลเบเนียเนี่ยใหญ่กว่าที่อื่นแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันโอเคครับจบทัวร์บังอาร์ต2แล้วครับผมก็โอเคเลยนะคนไม่ได้เยอะเท่าที่คิดตอนแรกมีอ่านรีวิวมาเขาบอกคือที่มันค่อนข้างแคบจริงๆคือถ้าเกิดว่าคนเยอะเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะแน่นมากแต่ว่าบังอาร์ตอันนี้ก็เราว่ามันข้อมูลอาจจะเหมือนแบบควรจะรู้มาก่อนนิดนึงไม่ควรเป็นที่แรกที่มาถึงที่ราน่าแล้วลงไปบังอาร์ตอะไรน่าจะงงเลยควรจะแบบไปอ่านแล้วศึกษามานิดนึงคือข้อมูลอาจจะไม่ได้แบบว่าเรียงลำดับสวยงามแบบที่มิวเซียมที่แบบสแกนดิเนเวียหรือที่ยุโรปอื่นที่แบบมันจะแบบอินโฟกราฟิกสวยๆให้เข้าใจอันนี้เน้นแบบสไตล์แบบเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดแปะแล้วก็แบบไล่ไทม์ไลน์แต่เรื่องไม่ปฏิปต่อแต่ว่าในไทม์ไลน์นั้นก็แบบซ้อนในซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคนะมีคนตะโกนคุยกันใช่โดยสรุปนะครับก็คือจริงๆยุคที่เป็นที่น่าสนใจคือยุคที่ประเทศอัลเบเนียเนี่ยเป็นคอมมิวนิซึมก็คือยุคหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบลงเนี่ยก็คือคนที่ปกครองขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือเป็นชื่อโฮจาเนี่ยเขาเป็นแบบคอมมิวนิสต์จ๋าๆเลยเป็นแบบคอมมิวนิสต์เวอร์ชั่นที่ว่าไปแบบตีกับทุกคนคือเหมือนตอนแรกเขาเป็นคอมมิวนิสต์ปุ๊บเขาก็เหมือนจับมือกับยูโกสลาเวียเสร็จแล้วก็แตกกันนะครับเสร็จแล้วก็ไปจับมือกับพี่ใหญ่ใหม่โซเวียตจับมือกับโซเวียตก็ตอนยุคนั้นเป็นยุคสตาลินใช่ไหมสตาลินเนี่ยก็เหมือนมาลงทุนมาช่วยสร้างโรงงานสร้างอะไรเยอะพอสตาลินเสียชีวิตผู้นำคนใหม่ของโซเวียตขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากจะมาลงทุนหรือไม่ได้อยากจะมาช่วยอัลเบเนียเหมือนเดิมแล้วนะครับก็เลยทำให้โซเวียตก็ถูกเฉดหัวออกไปอีกรอบหนึ่งกับอัลเบเนียก็เลยกลัวว่าตอนนี้อาจจะเกิดสงครามกับโซเวียตได้เพราะว่าไปผิดใจกันนะครับก็เลยต้องไปหาพี่ใหญ่คอมมิวนิสต์อีกคนนึงนะครับก็คือพี่เหมาจากจีนนะครับแล้วก็พอไปอยู่กับพี่เหมาเสร็จก็พอพี่เหมาแบบเริ่มมีอำนาจมากในอัลเบเนียก็ผิดใจกันอีกพี่โฮจาก็เลยเตะพี่เหมาไปอีกรอบหนึ่งนะครับสรุปก็เลยจะมีสงครามกันได้กับทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นยูโกสลาเวียจะเป็นโซเวียตหรือว่าจะเป็นพี่จีนนะครับอะไรประมาณนั้นนะก็คือกลายว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ที่ไอโซเลตตัวเองออกมาเลยแบบคือปิดประเทศกูไม่ยุ่งกับใครห้ามยุ่งกับกูยุคนั้นเนี่ยมันก็มีแบบ manipulate ใช่ manipulate คนแล้วก็สร้างบังเบสบังเกอร์บังเบสว่ะสร้างบังเกอร์มาเยอะมากไม่ห้ามว่าเพราะข้างล่างมีบังเบสเหมือนกันงงคือเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นเกาหลีเหนือ of ยุโรปมานะครับซึ่งดีเทลเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมาดูในบังอาร์ตนี้แล้วก็บังอาร์ตอันนูนนะครับแล้วยุคสมัยก่อนหน้านั้นมันก็จะเป็นแบบทั่วไปละ
อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศนี้เพิ่งเทิร์นมาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยแค่กี่ปี33 ปีใช่แค่33 ปีเท่านั้นเองคือแบบประเทศใหม่กริปเมื่อวานเจอคนสวีเดนเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาอะแบบมาที่นี่โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแต่ก่อนที่มันมีประเทศนี้อยู่ในยุโรปใช่คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ยุโรปอะไรเราก็แบบใช่ เขาแก่เรานะอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแบบ hidden คือเราว่ามันก็เหมือนแบบสมมติเราตอนนี้อายุ34ตอนนี้ใช่ไหมเลข30 ปีข้างหน้าเราอายุ60 กว่าแล้วไปเที่ยวเกาหลีเหนือได้เราไปเจอเด็กอายุ30แบบมันก็ไม่รู้ป่ะว่าแต่ก่อนเกาหลีเหนือมันเที่ยวไม่ได้มันไปไม่ได้อันนี้คือทรงนั้นเลยเขามันจะมีรูปอันหนึ่งที่แบบว่าเวลาคนต่างชาติเวลามาเที่ยวใช่ปะก็ต้องไปตัดผมเขาบอกว่าตัดผมเพื่อให้เข้าสแตนดาร์ดของที่นี่คุณห้ามมาแล้วหน้าตามแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยกลัวว่าคือเพื่อให้คนที่นี่ก็รู้สึกว่าทุกที่บนโลกใบนี้ข้างนอกก็เหมือนเราแต่งตัวเหมือนกันเท่านั้นโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิวกันไปสาระน่ารู้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าที่นี่คนขับเบนซ์กันประมาณ 70% นะครับคือถ้าเรามองไปบนถนนเนี่ยจะเห็นรถ Mercedes-Benz เนี่ยเยอะมากเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าในช่วงที่เป็นปกครองด้วยคอมมิวนิสต์พวกรถของคนใหญ่คนโตทุกคนเขาใช้รถเบนซ์หมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนแบบอิมพรินต์อยู่ในสมองว่าแบบถ้าเกิดยูขับรถเบนซ์คือยูแบบเป็นซัมวันมันรวยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่เชื่ออย่างนั้นมาแล้วที่นี่คือคนขับแบบเบนซ์เยอะมากจริงเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูว่าจะมีเบนซ์มากี่คันแต่วันนี้ไม่ค่อยมีเบนซ์นี่ไงมาแล้วนี่ครับเบนซ์ข้างหลังก็เบนซ์โน่นเนี่ยเบนซ์มานะนี่ก็เบนซ์นะค่อยอย่างเงี้ยอุตสาห์ขายนี่มาอีกคันหนึ่งเบนซ์นะได้อยู่นะโอเคอยู่ต่อไปเราจะไปพีระมิดออฟทิรานาแต่เมื่อวานเขาก็บอกว่าเหมือนมันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแต่ว่าเหมือนเขาสร้างใหม่ทับเข้าไปใช่ปะใช่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นของตั้งแต่ช่วงคอมมิวนิสต์ซึ่งตอนแรกก็ไม่มีบันไดด้วยนะแล้วเขาก็มาสร้างบันไดทับไปที่หลังถ้าแต่ก่อนคนจะขึ้นไปก็ต้องคานขึ้นไปแต่วันนี้เราจะไปดูวิวกันข้างบนนะครับใช่เพราะว่าตอนแรกจะมาก่อนพระอาทิตย์ตกแต่ตอนนี้เหมือนพระอาทิตย์ก็จะตกไปแล้วเหมือนกันใช่เดี๋ยวข้างหน้านี้ไปอันนี้ illusion ป่ะ illusion ว่ามันสูงมาจากโดน manipulate มาเมื่อกี้ไหนเซแล้วเนี่ยโอเคครับขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับผมวิวใช้ได้เลยนะเพราะว่าทิรานาเนี่ยมันเป็นเมืองที่ถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาล้อมทั้งเมืองเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอากาศเป็นเมดิเตอร์เรเนียนซิตี้ใช่ปะก็ฟ้าใสส่วนใหญ่ฟ้าใสตลอดนะครับนี่ขนาดขึ้นมานิดเดียวเองนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าทิรานาเนี่ยเมืองสูงยังไม่เยอะนะครับไม่ใช่เมืองสูงโทษทีตึกสูงยังไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าประเทศมันเพิ่งเปิดไม่นานแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยก็เพิ่งฟื้นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตึกส่วนใหญ่เนี่ยไม่สูงนะครับแต่ว่าเราเห็นเลยว่าเนี่ยมันจะมีเครนคอนสตรักชั่นเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับคือเขาก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเขาสร้างเยอะมากแถวนี้นะครับเพราะตรงนี้มันคือตรงที่เป็นกลางเมืองเลยนะครับก็พอตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วผมคิดว่าอีก10 ปีต่อจากนี้เมืองจะเปลี่ยนไปเยอะมากผมคิดว่าถ้ามาช่วงนี้ก็จะยังได้เห็นความออเทนติกอยู่มากนะพวกตึกเนี่ยดูแบบยังเตี้ยๆอยู่เลยนะครับข้างบนสวยมากอีกหน่อยถ้าจะเห็นวิวสวยขนาดนี้คงต้องขึ้นไปตึกแบบสูงๆแบบที่กรุงเทพนะครับแต่เนี้ยเดินขึ้นมานิดเดียวก็เห็นละชิลข้างบนนี่มีคาเฟ่เล็กๆด้วยนะครับมาจอยได้
นี้พอตอนกลางคืนเขาก็เปิดไฟที่บันไดนะครับเป็นที่ที่เราวัยรุ่นเขามาถ่ายรูปกันนะคะอุ้ยสวยอยู่เด้อสวยอยู่นะจริงๆไหนขอแบบซินิมาติกใครมาแนะนำให้มาตอนพระอาทิตย์ตกนะครับเพราะว่าตอนแรกมันยังไม่เปิดไฟนะเป็นเหมือนอีกที่หนึ่งเลยพอเปิดไฟแล้วก็กลายเป็นอีกแบบหนึงเลยสวยดีนะสวัสดีครับทิราน่าเช้าวันที่3ครับวันนี้เราจะมาบังอาร์ต1นะครับนั่งแท็กซี่มาจากในเมือง20นาที2คน9 ยูโรราคาโอเคเลยนะครับแต่ว่าคนที่นี่ขับรถแบบเหวี่ยงมากคือแบบลงมาแทบอ้วกแล้วก็ทุกคนบอกเหมือนกันหมดนะว่าคนที่นี่ขับรถแบบเหวี่ยงมากดูหน้าคนเมาหนึ่งเมารถจะอ้วกโอเคครับวันนี้เรามาบังอาร์ตกันนะครับก็คือเป็นหลุมที่เขาสร้างเอาไว้สมัยที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับไว้หลบนิวเคลียร์คือถ้ามียิงนิวเคลียร์เนี่ยก็คือพวกผู้นำทั้งหมดเนี่ยก็จะหลบเข้ามาในบังเกอร์นะครับในเมืองเนี่ยเป็นบังอาร์ต2นะครับอันนั้นมีชั้นเดียวอันนี้จะเป็นอันใหญ่อยู่นอกเมืองออกมานิดนึงแต่ตอนนี้ก็คือคอนเวิร์ตเป็นมิวเซียมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็ถ้าตอนนี้มีนิวเคลียร์เราจะรอด น่าจะกันไม่ได้แล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูว่ายุคสมัยของโฮจาที่ปกครองจะเป็นยังไงนะครับคือคนไกด์เขาก็จะบอกว่าโฮจาเนี่ยก็ชอบมี imaginary enemy กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาบอกว่าทุกหลุมทุกบังเกอร์ทุกอันน่ะมันมีบังเกอร์ที่แบบเอาไว้ให้ทหารอยู่170,000 กว่าอันแล้วมีบังเกอร์นิวเคลียร์เนี่ยเยอะมาก facility ก็เยอะไม่เคยได้ใช้เลย เพราะจริงๆไม่มีใคร ใช่ ทำร้าย ใช่ใช่ ไม่เท่ากับเธอ ทำราของเธอเองร้องผิดอุ้ยใช่ก็คือแบบเขาบอกว่าเสียเงินไปเยอะมากกับอีบังเกอร์นี้ ชักกระตุกแบบอ้าวอยู่ข้างนอกแล้ว ยังไงหายเมายัง ก็ better โอเคเมาจริงแม่เมาจริงโอเคคราวนี้เราเดินจากทางเข้ามานะครับเงียบมาก เงียบจริง ใช่แบบเอาพูดจริงๆเรารู้สึกว่ามันให้ฟีลแบบเอาสวิตช์ที่โปแลนด์มากเลยอะมันจะบอกว่าซูตติ้งก็ซูตติ้งนะจะบอกว่ามันแต่วันนี้ไม่มีคนเลยครับแบบ ไม่ใช่คนเขามาแล้วไปแล้วค่ะ ดูดิ เรามาทันบ่าย มันแบบทุกอย่างมันดูแบบ ดูแบบ อันนี้คือเขาบอกว่าอันนี้คือบังอาร์ตพาร์คการ์เด้นอะไรเงี้ยครับยังไม่ถึงตัวหลุมจริงๆนะครับให้เดินเล่นก่อน คือด้านซ้ายดีหรอปะ น่าจะเป็นอันนี้นี่ทางเข้าครับ มันช่างเงียบและวังเวงดีจริง บังช็อปไม่มีอะไรเลยมีห้องน้ำปะเนี่ย ๆป่ะนี่นะครับอันนี้คือประตูที่เข้าบังเกอร์ตอนแรกที่เขาเจอเขาบอกมี3ชั้น2ชั้นแรกเนี่ยกันแรงระเบิดนะครับส่วนชั้นสุดท้ายเนี่ยกันพวก radioactive นี่ครับประตู3ชั้นแบบเหล็กหนาๆมันทำเสียงให้อ๋อนี่คือเป็นที่แบบว่าต้องมาdecontamination คือเดินเข้าห้องมาก่อนจะเข้าไปข้างในต้องแบบล้างแล้วก็ออกไปอีกรอบมีให้ดูฝักบัวทั้งมิวเซียมเป็นของเรา เขาบอกว่าเนี่ย military leadership ของอัลเบเนียค่ะ เขาสร้างที่นี่หลังจากที่ไปวิสิตเกาหลีเหนือ 1964 เห็นงานพี่คิมแล้ว ชอบ ปลื้มปิติ จับใจมี inspiration ขอสร้างด้วย ก็คือที่นี่เนี่ย objective ที่สร้างไว้เนี่ยก็คือพอว่ามีระเบิดนิวเคลียร์ปุ๊บเนี่ยที่นี่สามารถ
เอาออฟฟิเซอร์ military rank ทั้งหมดทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองเนี่ยสามารถมาทำงานที่นี่ได้ มีเป็นแบบ assembly hall ที่สามารถแบบให้ parliament มาประชุมกันได้นะครับก็คือใหญ่ประมาณนั้นเลยห้องแรกนะครับเป็นห้องของบอสใหญ่เลยนะครับโฮจานะครับเขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ decoration ได้หรูที่สุดสวยที่สุดแล้วในบังเกอร์นะครับก็คือเพื่อให้ว่าช่วงนั้นนะก็จะให้ภรรยากับโฮจาเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะครับมีให้ออฟฟิศมีห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำนะครับเขาบอกว่านี้คือหรูสุดแล้วก็แต่ไม่เคยมานอนนะถึงแม้ว่าจะมีซ้อมใหญ่ให้ทุกคนต้องมาซ้อมแต่ทีนี้ก็แต่ไม่มานอนนะครับนี่ครับส่วนนี้ห้องทำงานของพี่โฮจาครับเขาบอกว่าโฮจาเนี่ยชอบสตาลินมากเลยครับเนี่ยเขาก็เลยมิวเซียมก็เลยเปิดรูปสตาลินไว้ให้อันนี้ห้องนอนนะครับวันนี้ไม่มีคนเลยครับมิวเซียมเป็นของเราอันนี้ห้องน้ำพี่โฮจาครับใหญ่จัดไปเราไปดูห้องอื่นกันใช่เนี่ยครับทุกห้องเขาบอกว่ามันจะมีออกซิเจนอันนี้คือถังออกซิเจนนะครับซึ่งไม่ใช่ออกซิเจนธรรมดานะเหมือนมันเป็นแบบเคมีคอลที่แบบเวลาแบบทำแล้วปุ๊บไปทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วจะกลายเป็นออกซิเจนอะไรประมาณนี้ผลิตที่จีนครับนี่บอกมีทุกห้องอินเคสว่าข้างนอกเหมือนแบบมันปนเปื้อนนานแล้วแบบไม่มีออกซิเจนก็ยังอยู่ข้างในนี้ได้นานนะครับเราลงมาชั้น2แล้วนะครับอันนี้พวกแบบ presentation slide อะไรพวกนี้มันโอ้โหทรงแบบเกาหลีเหนือจัดๆบอกเลยแต่สวยนะชอบมากเลยได้อารมณ์ดิป่ะชั้น2ครับวอ1เรียกวอ2ครับเราเปลี่ยนผิดตั้งวันหนึ่งโอเคครับมิวเซียมก็จะค่อยๆไล่เรื่องราวครับนี่เขาก็เหมือนเกริ่นมาว่าแบบทำไมแบบตอนแรกเป็นออตโตมันแล้วมาเป็นฟาสซิสต์แล้วมาเป็นคอมมิวนิสต์ได้ยังไงนะครับเพื่อให้เราเห็นภาพมากขึ้นจากการสรุปโดยหญิงและเจมินาย ก็คือบอกว่าตอนแรกมันมีกลุ่มต่อต้านอิตาลีใช่ไหมแล้วเพิ่นว่าอิตาลีเนี่ยมุสโสลินีเนี่ยมันโดนปฏิวัติไปก่อนครับเยอรมันก็เลยมาครองอัลเบเนียแทนทีนี้ไอ้กลุ่มที่เป็นกลุ่มต่อต้านเนี่ยมันก็มีหลากหลายกลุ่มที่เป็นของคอมมิวนิสต์ซัพพอร์ตขึ้นมาแทนพอกลุ่มนั้นขึ้นมาปุ๊บแล้วก็สามารถไล่นาซีเยอรมันออกไปแล้วก็กลุ่มที่เอมเมอร์จขึ้นมาได้เนี่ยก็แบบว่าฉันเป็นคนไล่ออกไปแบบพาเหรดเข้ามากลางเมืองทุกคนในเมืองคือโห่ร้องดีใจเหมือนถูกliberate ออกจากผู้ที่มาปกครองเราได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วกลุ่มคนที่ขึ้นมาคนแรกที่ปกครองก็คือโฮจานะครับ มาครับหลังจากที่ทุกปาร์ตี้ที่เป็นผู้ต่อต้านสู้กันเสร็จแล้วใช่ปะก็จะเหลือแค่โฮจาแต่ว่าหลังสงครามโลกอ่ะก็คือฝั่งเวสเทิร์นก็คือบอกว่าไอจะยอมรับยูนะก็ต่อเมื่อวันคอนดิชันคือยูต้องมีเลือกตั้งคุณป่ะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นนะครับเลือกตั้งก็คือมีลงสมัครปาร์ตี้เดียวก็คือถ้าโหวตทางซ้ายคือปาร์ตี้ของเขาทางขวาคือไม่มีทางขวาเหมือนโนโหวตอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคิดว่าใครชนะก็ต้องเขาชนะอยู่แล้วพี่ครับก็คือพอชนะเสร็จปุ๊บก็ได้คอนดิชันว่ากูมีเลือกตั้งแล้วนะแล้วก็เลยได้รับเงินช่วยเหลือจาก UN อะไรเงี้ยมาแบบ reconstruction ประเทศที่โดนสงครามไปนะครับเป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ยเขาบอกแรกๆ10 ปีแรกที่ขึ้นมาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยโฮจาก็ทำให้ประเทศอัลเบเนียเนี่ยเจริญขึ้นประมาณหนึ่งนะแบบมีสร้างพวกถนนสร้างรถไฟแล้วก็ให้สิทธิผู้หญิงในการแบบว่าโหวตแล้วก็ทำงานด้วยแล้วก็พวกแบบโรงไฟฟ้าอะไรก็สร้างหมดเลยนะครับ10 ปีแรกเนี่ยลงทุนเยอะแล้วก็ดีอาจจะเพราะว่าได้เงินช่วยจาก UN ด้วยมั้งแต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นก็เจอเงินฝืดนะครับแล้วก็ประเทศก็เริ่มฟักอัพตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมายุคคอมมิวนิสต์นี่เขาก็ใช้ propaganda เยอะนะครับก็คือเน้นว่าต้องเชื่อเหมือนฉันถ้าไม่เชื่อออกไปข้างนอกใช่ก็กดทับรัวๆไปเข้าคุกใช่ก็
คล้ายๆเราปะ เฮ้ย อะไรครับ ช่องเพิ่งสร้างจะให้ปิดแล้วเหรอ แต่ว่าจริงๆอันนี้มันก็เวิร์กก็ต่อเมื่อถ้าคุณรวยไงแบบทำให้ประเทศรวย แต่ว่าพอมันไม่ก็อีกด้านหนึ่งห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนับถือศาสนาแบบว่า opposition ที่เป็น politics เนี่ยคือโดนเก็บทิ้งหมดนะครับแล้วก็ใช่แล้วเขาก็แบบศรัทธาในสตาลินมากๆเขาอยากจะแบบให้แบบ propaganda ตัวเขาเป็นแบบ soul leader เป็นแบบ individual leader อะไรเงี้ยนะประมาณนั้นเลยไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ อันนี้เป็นโอเคครับ อันนี้คือ Assembly Hall นะครับที่บอกว่าใต้นี้ทั้งหมดมี5ชั้นใช่ป่ะ แล้วก็สร้างให้สามารถแบบรันรัฐบาลได้โดยที่แบบลงมาอยู่ข้างล่างอย่างเดียวเนี่ยเป็นห้องที่เหมือนแบบมาพูดสปีชพูดอะไรได้คือดีทั้งหมดนี้อยู่ใต้ดินนะครับไหนลองนั่งซะหน่อยสิไม่ธรรมดา เราคิดว่าตอนนี้เขาคงเอามาทำเป็นพวกแบบงานจัด exhibition น่ะเพลงน่ารักจริงรู้สึกนั่งแล้วแบบว่าเหมือนน่าจะเพิ่งมีแบบ exhibition อะไรไปตอนปี 2019 นะ We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the โอเคครับ same? เราออกมาแล้วครับข้างในพอออกมาปุ๊บนี่เหมือนวาร์ปกลับมาโลกปัจจุบันเลยเพราะว่าข้างในเนี่ย5ชั้นแล้วก็ ได้ยินเสียงอะไรข้างนอก ใช่แล้วมันไม่ได้ยินเสียงแล้วมันก็เราก็จมจ่ออยู่ในนั้น เรารู้สึกว่าเหมือนแบบเราแบบเหมือนจมเข้าไปในประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเลยทำที่นี่บางอาร์ตหนึ่งเนี่ยคือดีกว่า2แบบเยอะมาก เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบเน้นในพีเรียดว่าทำไมถึงขึ้นมาเป็นคอมมิวนิสต์ได้นะครับแล้วก็เน้นเป็นพีเรียดที่ว่าทำไมถึงแบบเป็นโฮจาตอนนี้เดินไปไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ ใช่ แต่ก็สนุกข้างในคือเป็น100 ห้องอ่ะคือยังมีห้องว่างๆอยู่อีกเต็มเลยนะที่ไม่ได้ทำเป็น exhibition ก็เราว่าอันเนี้ย เลิศ ห้ามพลาด ดีจริง กลัวไหม กลัวตอนหลังๆแบบมันมืดๆแล้วประตูมันก็แบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีเสียงเขาชอบใส่เสียงให้หญิงกลัว จริงปะเดี๋ยวเราไปอีกที่กัน ไปค่ะจ้ะ พิซซ่าที่ 2 ของทริปครับมาพรูฟกันนะครับว่าพิซซ่าอัลเบเนียเนี่ยเป็นน้องๆอิตาลีหรือเปล่านะครับแต่มื้อแรกที่กินอร่อยอันนี้กลิ่นก็หอมมากนี่เป็นร้านแบบโง่ๆเลยนะไม่ใช่ร้านดังนี่ไม่มีคนเลยนะดิร้านธรรมดานะ texture ดูดีนี่วิ ได้จ่ายแล้ว How much is it? One pizza, one Pepsi? Pepsi. Yes. Pizza, Pepsi, no, już ta Pepsi, no mas Thank you. 750 ไม่โชว์ภาษาที่เรียนโอเคครับต่อจากบังอาร์ตหนึ่งนะครับมันจะมีใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเคเบิลคาร์ดขึ้นไปภูเขาที่ชื่อดัจจิตนะครับนี่ขึ้นเป็นดัจจิตเอ็กซ์เพรสนะครับตรงนู้นซูมไป ซึ่งเรามาช่วงนี้พระอาทิตย์มันตก 4:30 นะตอนนี้ 4:30 แล้วก็ไม่รู้จะเห็นอะไรป่ะนะขึ้นไปแต่มาขนาดนี้ละก็ต้องขึ้นไปหน่อยนะค่าขึ้นเท่าไหร่เนี่ย 1,400 เล็กโอเคปะรีบไปครับพระอาทิตย์จะตกแล้วโอเคครับปะไม่มีคนครับมาถึงไปเลยฮัลโหลคือเขาบอกว่ารอบสุดท้าย 5:30 ใช่ปะลงมาโอเคเรามา 4:30 ก็ชั่วโมงหนึ่งโลซีซั่นปะไม่มีคนเลยดูดิเดินมาถึงก็ขึ้นเลย ใช่ ไม่มีคิว ไม่มีอะไร นี่ครับเราขึ้นไปนู่นเลยนะสุดนู่นเลยโอ้ว่านั่งไกลอ่ะ15 นาทีอ่ะ
บนนี้มันก็เหมือนเป็นพวกแบบรีสอร์ทกึ่งรีสอร์ทนะ จริงๆมีเทรลให้เดินด้วยนะข้างล่างอะแต่ว่าใครอยากเดินก็เดินนะ วันนี้ไม่เดิน นี่ครับทิราน่าตอนพระอาทิตย์ตกสวยมากคือฟ้าที่นี่มันเห็นไปจนถึงนู้นเลยเนาะ จริงแบบภูเขานู่นเลยอ่ะดิว ฉันถ่ายรูปเธอตอนนี้สวยเลย นี่ต้องเป็นตำเนลของเราใช่ไหมข้างบนนี้มีทั้งโรงแรมร้านอาหารแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยนะครับ มีมินิกอล์ฟแต่ว่าเรามาตอนมันจะปิดหมดแล้วนะครับโฮเทลจริงจังเลยอยู่วันนี้ ราคาน่าจะดุอยู่นะ จริงๆแล้วว่าช่วงหน้าแบบจากไฮมาเป็นโลแบบปลายไฮอย่างเงี้ยก็คนน้อยจริงๆ ผิดที่หรือเปล่าน้องอ๋อไปทางนี้โอเคครับเรามาถึงตรงที่เป็นจุดชมวิวข้างบนแล้วครับตรงนี้สวยมากคือแม่งฟ้ามันแดงมากด้วยความที่แบบอากาศมันสดใสมากเนี่ยดูดิพูดเลยท้องฟ้าแบบนี้นี่ครับทิราน่ายามค่ำคืน สวยขึ้นมาคนละ14 ยูโรนะครับ สวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวขากลับเราจะนั่งรถเมล์นะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีกระเป๋ารถเมล์ขึ้นมาเก็บตังค์บนรถนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูราคาประมาณ40 เซนต์นะ40 เซนต์ยูโรนี่นะครับ40 เซนต์นะครับก็กระเป๋ารถเมล์ก็เป็นคนนั้นนะครับเสื้อน้ำเงินก็เป็นระบบแบบว่าประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วตอนไปอ่านรีวิวฝรั่งก็งงว่าต้องจ่ายตังค์ยังไงแต่กูไม่งงนะเพราะที่ไทยก็จ่ายอย่างเงี้ยแหละก็ไม่เห็นไม่ยาก กระป๋องเหรียญมาด้วยนะกัก ใช่อันนี้ไม่มีเดี๋ยวมาจ่ายกับตรงๆ